ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จะมาดูแพนด้าแล้วนะคะเรียกว่าเฉียวเมากูนะคะในตัวเมืองก็มีแต่ว่าเนื่องจากเราตื่นสายกันนะคะเราก็เลยต้องมาที่ไกลขึ้นห่างจากเมืองประมาณ1ชั่วโมงนะคะก็นั่งแท็กซี่กันมา800หยวนเหมาแท็กซี่ว้าวทุกคนต้องลงทะเบียนซื้อบัตรมาก่อนนะคะเราก็จะต้องใช้พาสปอร์ตสแกน没有二维码，你们这是谁买的票？我买的。你把订单打开吧。我忘在身上。几个人啊？上面5个人。好嘞，来，去哪里订呢？去哪里？小件。ทางเดินเหมือนเข้าแถวสวนสนามเลยทุกคนตามกันมาติดๆคือเรามาวันเสาร์นะคะคนเลยเยอะมากลูกเด็กเล็กแดงทุกคนควรมาวันธรรมดานะจ๊ะแล้วก็เดินตามไปดูจีนมุงนะคะเจอนกยุงเผือกหายากมากเลยมีรำแพนหางด้วยทุกคนเกาะขอบสนามกันแน่นมากเลยเข้าไม่ได้เลยจะถ่ายรูปทีก็เลยได้แค่ก้นมันนะคะมันหันหลังให้แล้วเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเคี้ยวต้นไผ่อย่างอร่อยนะนี่คือรูปที่ดีที่สุดนะคะไม่ได้มีโอกาสได้แก้ตัวเลยมีเด็กต่อคิวรออยู่ท้ายสุดข้างหลังแพนด้าวอลเล่นะคะก็ยังแอบมีศาลเจ้าเล็กๆอยู่เดินทางกลับเข้าเมืองก็แวะหากินข้าวเที่ยงกันที่ถนนควานจ่ายนะคะเป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวต้องมาเช็คอินมันคือถนน2เส้นขนานกันมีฝั่งกว้างกับฝั่งแคบที่อยู่ในวิดีโอเราคือฝั่งกว้างนะแล้วมาต่อกันที่สมาคมโรงชานกกระเรียนนะคะแปลเองอย่างรู้ต้องจิบชายามบ่ายกลางอุณหภูมิ35องศาแต่อย่าทำเป็นหัวเราะไปดูคนสิตอนนี้นะคะเรามากันที่เหรินหมิงกงเหวียนค่ะเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่มากในเฉิงตูนักท่องเที่ยวต้องมาเนาะเดินไปรอบๆก็จะหาไอ้ร้านน้ำชาเรียกว่าเฮมมิงเฮาส์เป็นที่ต้องมาจิบชานั่งเล่นชิลๆกันคนเยอะเหมือนมาเชงเมงแล้วก็กินข้าวรวมกันหาโต๊ะยากมากเลยรอไม่นานป้าก็เอาชามาเสิร์ฟแล้วนะคะไม่รู้ป้าหาโต๊ะเจอได้ยังไงแบบที่ป้าเสิร์ฟอยู่นี่ก็จะเป็นการเสิร์ฟแบบธรรมดานะคะเดี๋ยวเราจะแอบดูโต๊ะข้างๆว่าการเสิร์ฟแบบพรีเมียมมันเป็นยังไงกระติกน้ำร้อนก็คือใหญ่มากมีไว้ประจำทุกโต๊ะกันไปเลยจ้านี่โต๊ะข้างๆขอแอบดูฟรีหน่อยค่ะอาจจะไม่รู้การผ่านท่อยาวๆมันจะอร่อยขึ้นยังไงอะนะใครรู้ช่วยเม้นบอกทีอันนี้เรียกว่าชาเถี่ยกวนอิมนะคะเป็นชาชื่อดังจากมณฑลฝูเจี้ยนเพื่อนกำลังจะลอง ear cleansing ค่ะเป็นการทำความสะอาดหูแบบจีนโบราณนะคะทั้งข้างนอกและข้างในลึกเลยแหละนางเคยทำแล้วบอกว่าฟินมากเลยอยากลองที่นี่จัดแบบ full course เลย500 บาทบวกกับอุปกรณ์ไม้แบบใช้เราทิ้งอีก100นะคะเพื่อนเกรงแล้วมีกล้องจ่อขอทำคอนเทนต์คือเขาจะเอาไม้ขนๆนะมาปัดหมุนๆแล้วก็มีการใส่เจลล้างทำความสะอาดไอ้เหล็กๆเนี่ยไว้ส่งแรงสั่นสะเทือนให้ไม้คล้ายๆคอตตอนบัดปั่นๆหมุนๆเนาะตบท้ายมีนวดคอบ่าไหล่ด้วยกรุบ3 นาทีเพื่อนดูสบายนะดูไม่น่ากลัวเราเลยเอามั่งแล้วดูสภาพDon't move. This space. Can you please look normal? It's supposed to be a relaxing thing. It's just that you can hear it very loud. That's why. ออกอาการเย็นจนลุงต้องหันมาถามว่ายังโอเคอยู่ไหมหัวเราะน้ำตาไหลขายของกันต่อที่ต่อไปนะคะวัดอู่โหสือประวัติศาสตร์เอาไว้ก่อนเรามาเพื่อกำแพงสีแดงค่าเข้า250 บาทตอนนี้นะคะอยู่ในพิพิธภัณฑ์เรียกว่าอู่โค่นะคะเป็นศาลเจ้าด้วยแล้วก็เป็นที่ฝังร่างของจูกัดเหลียงค่ะแต่ว่าเพื่อนบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็เป็นหนึ่งในที่เที่ยวค่ะที่อยู่ข้างๆถนนคนเดินจินหลี่ที่เราไปเมื่อวานนะคะก็ถ้ามาก็มาคู่กันได้เลย两边都可以。好看，别动，别动，别动。把你的手放到眼眶。ที่จริงมาจีนแล้วควรจะเลิกตกใจกับจำนวนคนที่มากันแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวได้แล้วนะแต่ว่าหามุมกันไปจ้ะต
ตกดึกไม่ปล่อยให้ว่างนะคะ เพื่อนอยากโชว์ประสบการณ์ร้องเกะในห้องเกะแบบจีน จอยักษ์สูง2 เมตรมีหลายจอมากเลยมาพร้อมกับเวทีและไมค์เพื่อเพิ่มอรรถรสการร้องเพลง กดเล่นเพลงผ่านแท็บเล็ตเมนูเหมือนพวกแอปร้องเกะเลย คืนนี้เราก็ส่งชัยนาโดเป็นตัวแทนคนไทยยุค 90 เข้าประกวดนะคะ 我都没听过。บริหารปอดกันเหนื่อยแล้วก็มานวดคลายเส้นกันหน่อย วันนี้เรามากันที่ร้านนวดนะคะเป็นเชนมีหลายสาขา ห้องน้ำดีครบแต่ขอตัดคะแนนส้วมนั่งยองอย่างว่า Hello we are now doing massage and this is the movie you can enjoy วันนี้เราจองกันไปยาวๆนะคะชั่วโมงครึ่งเริ่มแรกเขาจะเปิดเตียงเป็นอ่างแช่เท้าระหว่างแช่เท้าก็สามารถสั่งน้ำสั่งอาหารมากินได้สำคัญคือฟรีไม่อั้น เรากินเกี๊ยวไป2 ถ้วยอร่อยดีพี่แจนผู้กินข้าวช้านะตอนนี้กำลังรีบเคี้ยวเพราะว่าหมอนวดกำลังรอนวดต่ออยู่ส่วนตัวนะคือชอบมากรีดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมได้ตรงเป๊ะๆไปมา2 สาขานะแต่ชอบพี่สาวสาขานี้ที่สุดเลยตั้งใจสุดระหว่างนวดก็ดูซีรีส์ต่อไปแล้วเราก็เมาท์มอยเรื่องดารากันม่วนซื่นคุณคนนี้เขาก็อยู่ในโลกส่วนตัวของเขานะคะ He's gonna talk about her. เสร็จแล้วค่ะ I'm done and I'm done with myself for today can sleep happily I'm gonna wait for you guys outside. how's everyone feedback It's feedback good. It's good. normal normal สบายมากเลยทุกคนราคาเนี่ย1 ชั่วโมงครึ่งคอบาไหล่จริงทั้งตัวเลยหัวด้วยประมาณ700 กว่าบาทนะบาทไทยนะคือแบบปกติไปนวดถูกสุดก็600แล้วถ้าไปร้านดีๆพันอัพทั้งนั้นนะคะอันนี้แบบว่าบริการทุกระดับประทับใจเมาท์มอยเก่งค่ะ มีของกินให้ด้วย ไม่รู้เราสั่งเพิ่มมานะมันน่าจะอยู่ในนั้นนี่แล้วเนาะมีน้ำมะนาวแล้วก็มีผลไม้ 还没讲完你讲，我在外面等你啊。 เราจะขี่จักรยานกันค่ะวันนี้ จักรยานก็มีหลายเจ้าอีกนะคะ ถ้าเอาง่ายๆสำหรับต่างชาติอย่างเราก็หาของ Alipay เป็นคันสีฟ้า เพราะเราจะได้สแกนจากแอปเดียวกันกับรถไฟฟ้าใต้ดินได้เลย สแกน QR code มันจะจับตำแหน่งที่เราอยู่แล้วก็เปิดล็อก สักพักเราก็จะได้ยินเสียงกรอกเองเนาะ มันมีเลนเฉพาะจักรยานนะทุกคน แต่ว่าเล็กมากสำหรับ1 คัน บางช่วงก็จะใช้รวมกับมอไซค์ สกิลปาดหน้ารถเพื่อนคือเก่งมากจริงๆ กล้องก็ต้องถ่าย จักรยานก็ต้องขี่ อันนี้เราใช้เป็นคลิปติดกล้องที่หมวกนะคะ ไม่ได้ใช้มือเดียวขับนะ อันตรายนะทุกคน E is the most excited one. เราสู้เพื่อคอนเทนต์ค่ะ ตอนคืนจักรยานนะคะ ถ้าเราเปิดแอปค้างตั้งแต่แรกก็กดคืนได้เลย แต่ถ้าไม่ได้เปิดก็สแกน QR code อีกรอบ แล้วมันก็จะมาหน้าเดียวกันกดคืนแล้วก็อาจจะมีป๊อปอัพมาร์เก็ตติ้งต่อ เช่นเหมาทั้งวันเลยไหมราคาเท่านี้เท่านั้น ถ้าเราไม่สนใจก็กดข้ามได้เลย ขับมา10 นาทีราคา7 บาทเท่านั้น Okay, down now. Did you return? Yeah Jaden. สวัสดีค่ะ แล้วเราก็นั่งรถออกมาจากในเมืองนะคะ มาดูงานศิลปะที่เฉิงตูอาร์ตมิวเซียม ตอนนี้นะคะอุณหภูมิ 35 องศา ที่กรุงเทพอุณหภูมิ 34 องศาก็คือร้อนเท่ากันเลย I was saying it's 35 degree and Bangkok is 34 But you're much cooler, trust guys. Chengdu is much cooler than Bangkok. at night maybe อันนี้ที่มาดูนะคะเป็นงานศิลปะค่าเวลารอเที่ยวบินเฉยๆ มันไม่ใกล้ในเมืองนะ ก็ข้ามไปได้ถ้าเกิดไม่ใช่สายนี้เลยนะกำลังจะเข้าไปในห้องที่เรียกว่า Mirror of Reflection ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปในห้องนี้กัน อันนี้เป็นห้องลับนะคะ เป็นเกมเรียกว่า Lost Land อยู่ในเมือง ส่วนตัวชอบมาก เคยพูดเล่นๆกับเพื่อนว่าอยากทำธุรกิจประมาณนี้คือสานฝันการเป็นนักแสดงของคนที่ไม่ใช่นักแสดง แล้วก็มีคนทำจริงแล้วอะแต่โปรดักชันเขาอลังเกินฝันไปมาก ลองดูทีเซอร์เขากันนะทุกคน I have tried to contact you many times but have failed to reach you. Something has happened to my family recently. You
need to come back as soon as possible. เส้นเรื่องคืออีธานนะคะอยู่กับแม่2 คนใจอยากขายบ้านเพราะเหตุผลบางอย่างแต่ไม่ให้แม่รู้คณะพวกเราก็จะทำตัวไปซื้อบ้านจากอีธานในวันฝนตกฟ้าร้องฟ้าแลบซาวด์เอฟเฟกต์คือน่ากลัวมากและมืดมากสมจริงมากมันคือฉากในทีเซอร์นี้เลยที่เราไปเล่นนะบรีฟจากพนักงานก็คือจะมีแค่นี้ที่เหลือเป็นลุ้นเอาเองมันเป็นแนวทริลเลอร์ซัสเพนส์นะคะไม่ใช่ฮอร์เรอร์แต่ว่าเล่นใหญ่ตึงตังตกใจมากกดฟังคลิปต่อได้ที่ลิงก์ด้านบนนะเดี๋ยวจะเล่าสปอยแบบเต็มๆหมดไปคนละ1,200ความยาวประมาณ1.5 ชั่วโมงแต่โปรดักชันคุ้มมากค่ะต้องไปฟังฉากนี้ก็มีนะตอนเล่นบอกเลยเราก็เสร็จกันไปแล้วนะคะใช้เวลากว่า1 ชั่วโมงในการเล่นที่ Lost Land ที่นี่นะคะทุกอย่างเป็นภาษาจีนหมดเลยแต่ว่าเราไปกับเพื่อนคนจีนไงก็บางทีก็เข้าใจบ้างบางทีก็ให้เขาช่วยแปลบ้างจะเป็นแนวแบบว่ามีเส้นเรื่องเป็นเหมือนเขาแสดงละครแล้วเราไปดูละครใกล้ๆที่ชอบก็คือตอนจบเขาไม่ได้ปล่อยให้เราเวิงว้างเคว้งคว้างนะเขาก็จะมีรีแคปทุกอย่างว่าฉากที่1เป็นยังไง2เป็นยังไงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีประมาณว่าเป็นเกร็ดคติสอนใจนิดนึงก็ค่อนข้างดีนะคะจบดีมากๆเลยปิดท้ายของกินนะคะเรามากันที่ร้านอาหารเจียงหูที่ร้านหยางจี้หลงฝูที่สั่งมาก็จะมีน้ำพริกมะเขือยาวไข่เยี่ยวม้าซิกเนเจอร์คือไก่ผัดพริกแห้งนี่เลยเขาว่าของจริงต้องหาไก่ไม่เจอนะเจอแต่พริกอันนี้เป็นข้าวเม่าในน้ำเชื่อมพุทรารสชาติคล้ายๆขนมฝักบัวเราอร่อยและกิมมิคที่ต้องสั่งเลยก็คือข้าวเกรียบว่าวผสมงาดำที่ตีขึ้นรูปเป็นทรงกลมที่ใหญ่มากก่อนกินก็ต้องมีตีเอาฤกษ์เอาชัยนะคะคุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้1敲鸿运当头，2敲应有尽有，3敲富贵到手。感谢您黑金大半圆人间智慧之团圆好的朋友。ก็บรีฟไม่ได้บอกนี่ว่าให้ตีกระจายหลายๆที่จนมันแหลกอ่ะแต่ที่เด็ดสุดของงานคืออันนี้เลยค่ะเหล้าข้าวผสมกุหลาบรสชาติเบาๆเหมือนมักกะลีจบทริปเฉิงตูแล้วใครอยากฟังประสบการณ์ Escape Room ใน Lost Land กดเข้าไปฟังต่อข้างๆได้เลยนะ